นาฬิกา Rolex รุ่นที่สเปเชียลมากที่สุดเลยนะครับและใช้ยากมากที่สุดด้วยนะครับเรามาดูกันว่ามันเป็นแบบไหนสวัสดีครับผมชื่อเล็กมันโนนะครับวันนี้เราจะมาอันบ็อกซิ่งนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีความสเปเชียลสุดๆเลยนะครับเรามาดูกันว่านาฬิกาในเรือนนี้จะมีหน้าตารูปร่างพิเศษแบบไหนก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมในวิดีโอตอนนี้ก่อนได้เลยนะครับเรามาดูกันว่านาฬิกาเรือนนี้มีความสวยงามมากแบบไหนนะครับนาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีกล่องสีเขียวเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าสีเขียวสีครีมอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่นับตั้งแต่ปี 2015 นะครับมันจะเป็นสีเขียวสดแบบนี้นี่เขียวจริงๆแล้วก็กล่องนอกคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับจะต้องมีปลอกเข้ามาด้วยไม่มีก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่านาฬิกาเวลาใช้บางทีมันก็เสื่อมไปนะครับแต่ว่าสวยไหม Rolex Yacht Master 2 นะครับในฉายาของเขาและรหัสของเขาคือ116680เนื่องจากตัวเรือนเป็น Stainless Steel นะครับแล้วก็เราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าสีเขียววันนี้แมทกับเล่มวันนี้เป็นสีเขียวเงานะครับและก็จะมีกระเป๋าหนังพร้อมกับมีเหรียญสีเขียวแล้วก็เป็นป้ายห้อยแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นว่ามันเปลี่ยนไปโอ้โห 648,000 บาทณปี 2021 นะราคาไทยบาทนะครับแสดงว่านาฬิกาเรือนนี้ซื้อที่เมืองไทยแน่นอนนะครับมันมาพร้อมกับนี่และก็มีข้อนาฬิกาเรือนนี้ยังไม่เคยถูกสวมใส่นะครับแต่ว่าถ้าซื้อเมืองไทยเมื่อไหร่คุณโดนตัดข้อและลอกสติ๊กเกอร์และก็ที่สำคัญอยากจะโชว์นี้ครับการ์ดอันนี้เป็นปี 2021 ถูกเปลี่ยนใหม่เป็นครั้งแรกเมื่อปี 2021 ทำไมรู้ไหมฮะดูขอบสิเป็นสีทองครับแล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยหนาขึ้นและก็พรีเมียมมากขึ้นถ้าคุณซื้อนาฬิกา Rolex Yacht Master ในปี 2020 คุณก็จะไม่ได้ออปชันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่มีนาฬิการุ่นนี้ไปตามหากันได้เลยนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้ถูกซื้อออกจากเมืองไทยนะครับเรามาดูกันว่าลีลารายละเอียดของนาฬิกาที่เรียกว่าเป็นสเปเชียลแบบสุดๆนั้นมีรายละเอียดว่าอย่างไรนะครับเมื่อผมถอดออกมาผมก็จะมาลองขึ้นข้อดูก่อนว่านาฬิกาเรือนนี้อยู่กับข้อมือของผมคนที่มีขนาดข้อมือ17 เซนติเมตรนะครับพอดีเป๊ะแต่รู้ไหมว่าถ้ามันไม่พอดีผมก็สามารถปลด Easy Link ออกมาได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากว่าแบรนด์ Rolex เนี่ยเป็นผู้เดียวนะครับที่ออกแบบ Easy Link โดยการทำให้มันเนี่ยขยายออกมาได้ถึงประมาณ5 มิลลิเมตรนะครับมันมีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์สิเวลาเราอยู่ในอากาศที่เย็นๆหรือปกตินะครับเราก็จะงับ Easy Link เข้าไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกไปสู่ในอุณหภูมิที่มีความร้อนมากขึ้นแบบนี้นะครับแขนเราเนี่ยจะขยายถ้าอัตราน้ำหนักของตัวคุณเนี่ยมีน้ำหนักที่มากผมเนี่ยมีน้ำหนักประมาณ70 กิโลกรัมนะครับเวลาผมยืดมันออกมาเนี่ยก็จะได้ขนาดของมันที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ5 มิลลิเมตรทำให้คุณใส่แล้วมันไม่ฟิตไม่อึดอัดอันนี้เรียกว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของ Rolex นะแต่ว่า Yacht Master มันมีดีมากกว่านั้นนะครับเรามาดูกันก่อนว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเป็นหน้าปัดสีขาวนะครับและผมพยายามหาสัญลักษณ์ให้ได้ก่อนเนื่องจาก Rolex เนี่ยให้สัญลักษณ์ที่เป็นเลขาคณิตเกือบทุกรุ่นนะครับสำหรับเรือนนี้ตำแหน่งเลข12 นาฬิกาให้ตำแหน่งสามเหลี่ยมบาตันอยู่ตำแหน่ง12 นาฬิกานะครับแล้วก็ตรงกันข้ามเป็นสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นอกนั้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขนาดเล็กอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของนาฬิการุ่นนี้นะครับและเรามาลองดูกันอีกว่านาฬิการุ่นนี้มันให้เข็มทั้งหมด5 เข็มนะครับมีเข็มชั่วโมงนาทีและวินาทีเขาทำย้อนกลับไปในยุคของประมาณ1950ย้อนไปนะเราไปดูกันนะครับว่านาฬิกาวินเทจต่างๆเนี่ยเขาจะเดินเวลาเป็น2 เข็มครึ่งครับ2 เข็มครึ่งเนี่ยเขาจะแทนเข็มวินาทีด้วยตำแหน่ง6 นาฬิกาแบบนี้และก็เป็นเข็มที่เล็กที่สุดคือแยกแกนเข็มออกมาอยู่โดยอิสระทีนี้แหละนาฬิการุ่น Rolex Yacht Master ในการแข่งขันทางการกีฬานะครับย้อนกลับไปใน1950อีกแล้วนะ
1950เนี่ยมีการแข่งขันเรือใบโดยต้องมีผู้สนับสนุนทางการกีฬาโรเล็กซ์นั้นเข้าไปเลยโดยการทำเครื่องมือให้อยู่บนข้อมือของนักกีฬาแบบนี้นะครับโดยการให้ฉายาว่า Rolex Yacht Master โดยรวบรวมคุณสมบัติที่ดีทั้งหมดนะครับใครอยากรู้คุณสมบัติที่ดีของ Yacht Master ก็ไล่กลับไปในวิดีโอเก่าของผมก่อนนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษมากกว่าเนื่องจากว่าขอบของเขาเป็นขอบเซรามิกสีน้ำเงินใช่ไหมครับภาษาของนาฬิกาเราเรียกกันว่าเซราโครมครับเพราะฉะนั้น Rolex เขาใช้ชื่อว่าเซราโครมนะแต่ว่าเราจะมาดูกันอีกว่าก่อนจะไปที่ขอบหน้าปัดของเขานั้นนอกจากคุณจะเห็นเข็มทั้งหมด5เข็มเมื่อกี้ที่ผมพูดนะสัญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยมบาตันและก็สี่เหลี่ยมใหญ่เรายังเห็นตัวเลขอีกนะครับที่มันเป็นเลข1ถึงเลข10สอดคล้องกับขอบด้วยเช่นกันที่เมื่อกี้พูดไปว่าขอบเซราโครมก็จะมีเลข1ถึงเลข10แล้วก็เอาสัญลักษณ์หรือชื่อของเขาเนี่ยมาอยู่ตำแหน่งด้านล่าง Yacht Master 2 ใช้ยังไงล่ะเดี๋ยวจะค่อยมาบอกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเสพความงามของเขาก่อนว่านาฬิกาเรือนหนึ่งที่เขาใช้คาลิเบอร์หรือกลไกการทำงานเนี่ยที่เรียกว่าในระดับ Masterpiece หรือผลงานการออกแบบการสร้างสรรค์ของ Rolex หนึ่งเดียวของโลกเขาออกแบบมาในนามของคาลิเบอร์4161เขาทำให้กลไกการออกแบบของเขาเนี่ยเป็นอัตโนมัตินะฮะแต่ว่าสอดคล้องสัมพันธ์กับขอบที่จะต้องใช้งานในระดับของการทำงานแบบลิกาต้าครับเพราะฉะนั้นการทำงานแบบลิกาต้านั้นหมายถึงการนับเวลาถอยหลังนะครับทีนี้มันจะเข้าสู่ฟังก์ชันของการจับเวลาโดยมืออาชีพเพราะฉะนั้นตัวเรือนของเขาจะต้องใหญ่ถึง44มิลลิเมตรนะครับจับสังเกตให้ดีนะครับว่า Rolex จะทำนาฬิกาที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะฮะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันใหญ่นะมันจะเป็นระดับ Super Professional นั่นเองครับ Yacht Master 2 เป็น Professional นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของเขาขนาดของเขาสีสันของเขาต้องสัมพันธ์กันก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการเล่นมันเทพแค่ไหนนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้มาดูกันเลยมาชี้ให้ดูก่อนนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้มีฟังก์ชันแบบไหนนะครับก่อนอื่นเราจะไปดูสิ่งที่เห็นใหญ่ๆก่อนนะครับนี่เป็นปุ่มจับเวลานะครับเป็นปุ่มตั้งเวลาและเป็นปุ่มสต็อปของการจับเวลาด้วยเช่นกันนะครับคู่ตรงข้ามอันนี้เหมือนกับนาฬิกาทั่วไปแล้วก็มีขอบที่สามารถปรับหมุนได้นะครับนี่มันหมุนไปแล้วหมุนกลับได้นะครับโอเคไหมอันนี้คือฟังก์ชันของเขานะครับแล้วก็เราไปชี้ที่เข็มนะครับว่าอันนี้ครับที่ผมบอกว่าสไตล์นาฬิกาที่เป็นประเภทพวกคลาสสิกจะมีเข็มวินาทีเป็นเล็กๆอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับและก็นาทีชั่วโมงนะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับว่าเวลาเราตั้งวันเวลานั้นไม่มีอะไรเลยครับตั้งง่ายๆนะครับด้วยวิธีการดึงจังหวะเดียวนะครับแล้วก็หมุนตั้งเวลาอันนี้ง่ายนะครับขออนุญาตแยกเข็มให้มันออกจากกันไปก่อนเมื่อคุณเห็นดังนี้แล้วเนี่ยเป็นการตั้งเวลาโดยปกตินะครับถ้าผมจะเล่นฟังก์ชันของการจับเวลาผมจะต้องหมุนให้ตำแหน่งของมันถูกล็อกด้วยการหมุนทวนเข็มนะครับเมื่อมันล็อกมันจะกึกของมันเองนะครับคุณไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะครับและผมก็จะกดสั่งด้วยปุ่มล่างนะครับปึ๊กนี่คือการสั่งให้เขาเปลี่ยนโหมดเข็มนะครับจากนั้นผมจะคายเม็ดมะยมออกมาเพื่อที่จะหมุนเข็มลูกศรนะครับนี่เป็นไงล่ะไปเลยหมุนไปผมต้องการจับเวลา8นาทีนะครับนับถอยหลังก็จะหมุนไปที่เลข8ดังนั้นเสร็จก็จะล็อกให้สังเกตนะครับว่าวงในที่เป็นตำแหน่ง0ถึง10เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ0ถึง10ที่ขอบด้วยเช่นกันเมื่อผมทำการล็อกแล้วนะครับผมก็จะหมุนขอบเนี่ยทวนกลับนะครับแบบนี้ตำแหน่งของเขาจะตรงเสมอนะครับที่คำว่า Yacht Master 2 กับเลข5อยู่ตำแหน่งด้านบนอันนี้คือเข้าขบวนการเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นผมก็จะกดจับเวลาได้เลยปึ๊กเข็มตัวนี้เป็นตัวบอกนะครับว่าเข็มยาวสีแดงเนี่ยเป็นตัวบอกว่ามันเริ่มทำการจับเวลาหน่วยของเขาจะเป็นวินาทีเดินไปเรื่อยๆนะครับครับเข็มธนูจากเลข8กลายเป็นเลข7เพราะฉะนั้นมันจะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆจนถึงเลข0เป็นนั้นว่าจบ1การจับเวลาหรือการตั้งเวลาที่เราตั้งไว้นะครับตอนนี้ผมต้องการที่จะหยุดการทำงานครับผมจะต้องสต็อปก่อนโดยการกดปุ่มบนซ้ำนะครับ
การเล่นโครโนกราฟนะครับคือเราสามารถสตาร์ทสต็อปสลับไปได้เรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหาใดๆนะครับถ้าคุณจะรีเซ็ตคุณต้องสต็อปก่อนนะครับแบบนี้รวมถึงไปรีเซ็ตปึ๊กกลับมาเหมือนเดิมเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมตั้งเวลาไว้ที่8 นาทีของการจับเวลานับถอยหลังนะครับมันก็จะกลับมาที่8 นาทีเสมอสังเกตนะครับมันก็จะตรงกับเลข8ที่ขอบด้วยเช่นกันความรวดเร็วในการมองนะครับเราอาจจะไม่ต้องมองข้างในนะครับเราอาจจะไปมองข้างนอกแทนนะครับแต่ว่าการจับเวลานับถอยหลังคุณต้องดูที่เข็มลูกศรเท่านั้นนะครับไม่ว่านาฬิกาเลยเนี่ยมันจะใช้ยากแสนยากแค่ไหนนะครับแต่ว่าความเป็นสเปเชียลของเขาเนี่ยรับรองได้นะครับว่าถ้าคุณเจอนาฬิการุ่นเนี่ยหรือคุณครอบครองนาฬิการุ่นเนี่ยคุณไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนหนึ่งถ้าคุณจะเข้าใจฟังก์ชันสตอรี่ที่มาที่ไปของการออกแบบนะครับคุณก็เป็นคนหนึ่งแหละที่สนใจในความเป็นมาเป็นไปและเทคโนโลยีของแบรนด์ต่างๆโดยเฉพาะ Rolex นั้นเสิร์ฟมาทุกฟังก์ชันทุกรุ่นนั้นมีความหมายมากๆเลยครับแล้วพบกันเล็กมโน